สวัสดีครับวันนี้นะครับณไทยก็มากับลอกนะครับ Pioneer Empire นะครับ Empire ตัวนี้นะครับนะอัดสเปคกับจัดเต็มนะครับด้วยลูกปืนนะครับสแตนเลส 6+1 พร้อมลูกปืนกันตีกลับนะครับบอดี้เนี่ยสวยงามนะครับนะกำลังเบรกอัดแน่นนะครับ8กิโลนะครับ8กิโลนี่ล่าชะโดได้สบายนะครับปากกายชะโดนะครับกระพงยักษ์นะครับได้หมดเลยนะตัวนี้และแถมที่สำคัญนะครับตัวแกนตัวนี้นะครับหล่อเย็นแบบอะโนไดต์นะครับแข็งแรงทนทานนะครับเจอสัตว์ใหญ่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับใช้ระบบเบรกคาร์บอนนะครับ XTD นะครับ XTD ย่อมาจาก Extreme นะครับ Tournament Carbon Disc นะครับตัวนี้จะให้เบรกที่สมูทนะครับแล้วเอาปลายอยู่แน่นอนนะครับมาพร้อมกับหนอบยางนะครับแขนแบบนี้เลยนะครับทรงแข็งแรงแต่น้ำหนักเบานะครับน่าใช้มากนะครับสปูลนะครับเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัวปรับคอนสปูลก็เป็นสีฟ้านะครับดูแล้วเข้านะครับทรงดีไซน์นี่สปอร์ตมากเท่สุดๆไปเลยนะครับตัวนี้ใช้ระบบหน่วงนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแบบเยอะมากนะครับคุมฟูได้ดีเยี่ยมนะครับให้มาถึง10เม็ดนะครับบนล่างนะครับบนล่างบวกกัน10นะครับใครที่สนใจนะครับลอกแบรนด์ Pioneer นะครับณไทยแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยน่าใช้นะครับด้วยราคาแค่ 1,390 นะครับก็ได้กำลังเบรกตั้ง8กิโลนะครับล่านะครับเจอกันได้นะครับในตะกร้า TikTok นะครับกับเจ้า Pioneer นะครับ Empire ขอบคุณครับ